วัสดีครับบอสพวกแกยังไม่ตายอีกเหรอบอกให้เอาบุญนรอนนี่อย่าฝากของเจ้าถิ่นทำงานให้เงินนายก็รู้จักอัดฉีดบ้างไอ้เวล พวกแกทำเพื่อเงินเหรอ2 ปีมานี้แกจิกหัวเราอย่างทาสคิดดูแล้วแกต่างหากที่ติดหนี้ทั้งเวลาทั้งค่าใช้จ่ายขาดทุนยับจ่ายชดเชยมา1 ล้านเหรียญไอ้ชาติชั่วเราไม่ได้มาเล่นขายของเงินพวกฉันอยู่ไหนฉันต้องโอนไปนอกประเทศ FBI ตามล่าอยู่แกชวดเงินแล้วงั้นก็ตายซะแล้วแกอย่าเงินกระจายอยู่ตามแบงค์ทั่วโลกฝากไว้ที่อื่นเป็นพันบัญชีแบงค์สหรัฐสหรัฐรัสเซียสวิตเซอร์แลนด์บอกมาที่หนึ่งบอกชื่อแบงค์สหรัฐมาที่หนึ่งธนาคารออมทรัพย์และกู้ยืมเชสเตอร์ฟอร์ดแมสซาชูเซตส์มี1 ล้านฉันช่วยเบิกได้นะแกต้องพึ่งฉันขอแค่พาฉันไปหาหมอก่อนแล้วค่อยว่ากันเราได้คะแนนสายเราดีสายอะไรสายโหดกันลาคาสะดวกอีกโง่ไอ้กระหลอกกันล่ะอีกนิดเดียวฉันก็จะจับเจ้าพ่อเล่าค้าของเก่าตัวเป๊ะของเอเชียได้นะโทษทีครับมีคำสั่งชาเตอร์ถ้าคุณเฉลยว่าซ้อมความปลอดภัยแล้วก็ฉันฆ่าคุณแน่ได้ค่ะเข้าใจนะคราวนี้เจอพวกมันแน่